สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูอาหารเกาหลีมาฝากกันค่ะนั่นก็คือเมนูยำผักเกาหลีนะคะสำหรับเมนูนี้นะคะเราก็จะนำผักต่างๆเนี่ยมายำให้เป็นแบบสไตล์เกาหลีก็จะทานคู่กับพวกหมูย่างเกาหลีหมูปิ้งอะไรอย่างเงี้ยหมูกระทะก็สามารถทำทานได้นะคะถ้าใครอยากลองทำเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะเรามาดูวัตถุดิบในการทำยำผักสไตล์เกาหลีกันค่ะเริ่มด้วยนี่เลยค่ะผักสลัดค่ะก็จะมีผักกาดหอมก็ผักกรีนโอ๊กนะคะกะหล่ำปีหั่นฝอยหอมใหญ่สไลด์แครอทน้ำมันงาพริกป่นเกาหลีโคชูจังงาขาวคั่วซอสถั่วเหลืองเกาหลีน้ำเปล่าน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิ้ลคอนไซรัปเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มทำยำผักเกาหลีกันเลยนะคะอันนี้จะเป็นตัวน้ำยำก่อนนะคะที่แนนจะมาผสมก็จะมีซอสพริกโคชูจังสำหรับตัวนี้นะคะหาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตเดี๋ยวนี้มีขายเยอะแล้วไม่ต้องไปถึงแบบพวกคอเรียนทาวอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปค่ะน้ำเปล่าค่ะอันนี้ก็จะเป็นน้ำส้มสายชูหมักนะคะหมักแอปเปิ้ลก็มีขายอยู่ทั่วไปเหมือนกันเราก็เดินเข้าไปดูแบบพวกแอปเปิ้ลไซเดอร์อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ได้อันนี้เป็นซอสถั่วเหลืองเกาหลีนะคะถ้าหากไม่มีจริงๆก็ใช้โชยุก็ได้แบบของญี่ปุ่นก็ได้แล้วก็พริกป่นเกาหลีนะคะถ้าหากใครไม่ชอบทานเผ็ดก็ใส่น้อยหน่อยแต่อันนี้มันจะช่วยแค่เรื่องสีเองมันจะแบบไม่ได้เผ็ดมากเนี่ยใส่ไปอันเนี้ยไม่เผ็ดหรอกเผ็ดน้อยมากแล้วก็น้ำมันงาค่ะช่วยให้มีความหอมขึ้นคอนไซรัปถ้าหากใครหาซื้อคอนไซรัปไม่ได้เนี่ยใช้เป็นน้ำตาลทรายแทนก็ได้ค่ะที่เวลาเราทานแบบเวลาไปทานหมูเกาหลีใช่ปะร้านหมูย่างเกาหลีแบบบุฟเฟ่อย่างเงี้ยมันก็จะมีผักเครื่องเคียงอย่างนี้มาให้ทานแก้เลี่ยนแล้วก็ใส่ตัวงาขาวคั่วค่ะให้มีความหอมแค่นี้เองเดี๋ยวเราค่อยมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะเดี๋ยวกลับมาดูกันอันนี้เราก็เตรียมตัวน้ำซอสไว้แล้วนะคะทีนี้เราก็มาเมื่อกี้หั่นผักแล้วด้วยเราก็แค่ใส่ผักลงไปคลุกๆค่ะกะหล่ำปีหั่นฝอยจริงๆที่ร้านเขาจะใส่แค่ตัวผักกาดหอมอย่างเดียวแต่ว่าอันนี้เราแบบเพิ่มให้มันดูมีอะไรมากขึ้นแครอทหอมใหญ่ค่ะแล้วก็ผักสลัดนะคะก็จะมีกรีนโอ๊กสำหรับใครชอบผักอย่างอื่นก็สามารถเอามาลองใส่เข้ากันได้เอามือยำเลยคลุกๆง่ายๆแค่นี้เองแค่นี้ก็เป็นเครื่องเคียงทานคู่กับหมูย่างเกาหลีได้แล้วแล้วก็เราก็โรยตัวงาขาวคั่วไปหน่อยก็ได้ค่ะนี่นั่นเอาไปคั่วมาแล้วนะมันก็จะมีความหอมนี่ประมาณนี้แค่นี้เดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันค่ะเดี๋ยวกลับมาดูกันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะง่ายๆแบบนี้เลยสำหรับเมนูยำผักเกาหลีนะคะแล้วเราก็โรยด้วยงาขาวคั่วหน่อยแค่นี้เองทานคู่กับหมูย่างเกาหลีนี่อร่อยสุดๆไปเลยถ้าหากใครอยากลองทำเมนูนี้นะคะก็สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราได้ค่ะที่ foodtravel.tv จะมีขั้นตอนวิธีการทำบอกแบบละเอียดเลยนะคะสำหรับวันนี้แนนไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ